เรื่องย่อละครทอง10สิงหาคมพุทธศักราช2488ภายหลังสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามส่งผลให้ทหารญี่ปุ่นในทุกภูมิภาคยุติการรบและรีบเคลื่อนย้ายกำลังพลกลับประเทศในสภาพผู้แพ้สงครามนายทหารหลายคนรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นและได้ทำการฮาราคิริตัวเองตายเป็นจำนวนมากทรัพย์สินนานับประการที่ญี่ปุ่นยึดมาได้ต้องถูกส่งคืนให้เจ้าของเดิมยกเว้นแต่ทองคำแท้บริสุทธิ์จำนวนมากจากเมืองทองชายแดนไทยพม่าในเขตหมู่บ้านชาวป่าซึ่งญี่ปุ่นถลุงเก็บเอาไว้ได้จำนวนมหาศาลและให้ร้อยเอกมาซากิเป็นหัวหน้าหน่วยคอยดูแลรักษาเพื่อลำเลียงกลับญี่ปุ่นสถานการณ์ไม่ปลอดภัยทางหน่วยเหนือสั่งให้ร้อยเอกมาซากินำทองทั้งหมดไปซ่อนเอาไว้ในที่ปลอดภัยมาซากิขอความช่วยเหลือจากเมียชาวป่าชื่อเหมยลี่ลำเลียงทองไปหาที่ซ่อนในถ้ำนาคาซึ่งต้องดำน้ำไปแล้วจึงจะไปโผล่ที่ถ้ำแต่เรื่องนี้เล็ดลอดไปถึงหูของโทมัสนักโทษชาวออสเตรเลียซึ่งเจ็บแค้นพวกญี่ปุ่นเป็นทุนอยู่แล้วเขาจึงรวบรวมพรรคพวกวางแผนเข้าปล้นทองขณะที่ร้อยเอกมาซากิกำลังลงเรือหาที่ซ่อนทองอยู่กลางแม่น้ำมาซากิตัดสินใจให้เหมยลี่พาโยชิลูกชายวัย8 ขวบหลบหนีไปก่อนแล้วจากนั้นก็ระเบิดเรือทิ้งแล้วหนีหายไปกลางแม่น้ำทำให้แผนของโทมัสกับพวกล้มเหลวทองถูกซ่อนไว้ในสถานที่ลึกลับซึ่งไม่มีใครพบเจอมาซากิพยายามตามหาเหมยลี่และโยชิแต่ไม่เจอที่สุดมาซากิก็ตัดสินใจกลับญี่ปุ่นไปเหมยลี่พาโยชิหลบหนีไปอยู่กลางป่าจนกระทั่งโยชิเติบโตเป็นหนุ่มแต่งงานกับผู้หญิงไทยมีลูกชื่อคินซึ่งแปลว่าทองและโยชิได้สักแผนที่ซ่อนทองด้วยหมึกพิเศษเอาไว้ที่หลังของคินแต่แล้วเมียของโยชิก็ถูกฆ่าตายคินถูกขโมยตัวหายไปโยชิเสียใจมากจึงเดินทางไปหาพ่อที่ญี่ปุ่นและแต่งงานกับผู้หญิงญี่ปุ่นมีลูกชื่อเคียวโกะเรื่องราวของทองก็ค่อยๆเลื่อนหายไปทิ้งเหลือไว้เพียงตำนานและคำเล่าลือพุทธศักราช2557หรือ69 ปีต่อมาชนะชัยมหาเศรษฐีใหญ่คนหนึ่งที่หมกมุ่นกับการตามล่าหาสมบัติจากสมัยสงครามโลกครั้งที่2ได้ยินข่าวลือเรื่องที่ซ่อนทองอีกครั้งชัยชนะจึงติดต่อกับคณะนักธรณีวิทยาจากออสเตรเลียให้มาช่วยงานค้นหาทองซึ่งประกอบไปด้วยดร.ฮิวโก โอลิเวียและไรอัน ฮิวโกโอลิเวียมีความเชื่อเรื่องทองญี่ปุ่นที่ถูกซ่อนเพราะมีศักดิ์เป็นเหลนของโทมัสและได้ยินเรื่องทองที่ชัยชนะและคณะของฮิวโกยกขบวนลงไปที่กาญจนบุรีเพื่อค้นหาทองตามแผนที่ซึ่งระบุว่าทองได้ซ่อนอยู่ใต้น้ำของเขื่อนใหญ่ชนะชัยว่าจ้างชาวเสือป่าหลายคนให้มาเป็นลูกหาบหนึ่งในนั้นเป็นไกด์ชื่อคินเด็กหนุ่มลักษณะดีรูปร่างสูงใหญ่แตกต่างจากชาวเสือป่าคนอื่นๆดร.ฮิวโกซึ่งเป็นเกย์รู้สึกสนใจในตัวคินและพยายามจะลวนลามแต่คินไม่ยอมทำให้มีเรื่องบาดหมางกันเมื่ออยู่ใต้น้ำขณะที่คินกำลังดำน้ำอยู่ด้านหน้าของดร.ฮิวโกมีบางอย่างปรากฏขึ้นที่หลังของคินทำให้ดร.ฮิวโกตื่นเต้นและพยายามจะจับตัวคินเอาไว้แต่สื่อสารกันไม่เข้าใจทำให้คินดิ้นหนีทันใดนั้นที่ใต้น้ำก็ปรากฏมีสัตว์ลึกลับงูเทวาโผล่ออกมาทำให้ดร.ฮิวโกตกใจอุปกรณ์ดำน้ำของดร.ฮิวโกหลุดออกจากตัวด็อกเตอร์ช็อกตายและชี้มือมาทางคินโดยทำสัญลักษณ์มือบางอย่างทำให้ทุกคนเข้าใจว่าคินเป็นคนฆ่าด็อกเตอร์ฮิวโกด็อกเตอร์ฮิวโกพบว่าคินคือทายาทรุ่นหลานของมาซากิที่กำความลับเรื่องแผนที่ซ่อนทองเอาไว้บนแผ่นหลังโดยแผนที่บนแผ่นหลังของคินจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อคินอยู่ใต้น้ำลึกเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครรู้แม้แต่ตัวคินเองก็ตามคินรีบขึ้นจากน้ำแล้วรีบหนีไปขณะที่โอลิเวียไรอันและชัยชนะพยายามตามไล่ล่าจับตัวคินหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่า
ไกด์หนุ่มฆ่านักท่องเที่ยวสถานการณ์ทำให้คินต้องหนีเข้าป่ากลับไปที่หมู่บ้านเสอป่าหมู่บ้านกลางป่าดงดิบซึ่งอยู่นอกเขตปกครองของไทยน่าแปลกที่ข่าวของคินกับดร.ฮิวโก้ซึ่งในเมืองไทยแทบไม่มีใครสนใจกลับเป็นที่ตื่นเต้นอย่างมากของนักข่าวญี่ปุ่นวัยกลางคนที่ชื่อทาเคชิซึ่งพยายามติดต่อกับสำนักข่าวไทยเพื่อค้นหาที่อยู่ของคินไกด์หนุ่มชาวป่าเพื่อถ่ายทำสารคดีและบก.ก็ได้มอบงานนี้ให้เพียงมาศนักข่าวสาวที่ครอบครัวยากจนเพียงมาศถูกบังคับให้รับงานที่ทุกคนพากันปฏิเสธเพราะว่าต้องบุกป่าฝ่าดงลำบากลำบนเพียงมาศจึงจำใจต้องรับงานทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานช่วยทาเคชิค้นหาคินและหมู่บ้านเสอป่าคินกลับมาหาพ่อและแม่และอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเสอป่าซึ่งมีตาเพเป็นหัวหน้าหมู่บ้านและมีจ้อป่าหมอผีเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในคืนพิธีบูชาจันทร์คนในหมู่บ้านจะต้องหาหญิงพรหมจรรย์มาเพื่อทำพิธีบูชางูเทวางูยักษ์รูปร่างประหลาดโดยนำมาลอยแพจากนั้นไม่นานบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปจากค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวงกลับกลายเป็นแดนพิศวงท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวกลับเต็มไปด้วยพายุคะนองสายฟ้าฟาดสะท้านสะเทือนท้องน้ำที่เคยสงบกลับกลายเป็นวังน้ำวนลากแพของหญิงพรหมจรรย์ให้หายไปร่างของจอป่าสั่นสะเทิมด้วยวิญญาณนาคาเข้าประทับบอกคำทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีนั้นจอป่าหมอผีได้เข้าทรงและชี้มาทางคินและบอกว่าคินจะนำความเดือดร้อนมายังหมู่บ้านตาเพจึงมาหาพ่อและแม่ของคินและขอให้คินรีบออกจากหมู่บ้านและเข้ากรุงเทพซะที่กรุงเทพคินได้เปลี่ยนชื่อเป็นการเพราะชื่อเดิมติดแบล็คลิสต์ของบริษัททัวร์จากข่าวหนังสือพิมพ์เรื่องฆ่านักท่องเที่ยวการได้งานเป็นไกด์ส่วนตัวของหญิงสาวชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งชื่อเคียวโกะแต่การซึ่งไม่ชินกับเส้นทางในกรุงเทพจึงพาเคียวโกะหลงทางจนเคียวโกะจับได้จึงต่อว่าและทะเลาะกันเคียวโกะบอกเลิกจ้างการและหาทางกลับที่พักด้วยตนเองแต่แล้วกลับถูกแท็กซี่ใจร้ายพยายามปลุกปล้ำการเข้ามาช่วยไว้ได้ทันแต่คนร้ายคว้ากระเป๋าเงินเคียวโกะและหนีไปได้เคียวโกะสลบไปแต่คินไม่กล้าพาไปโรงพยาบาลเพราะไม่มีเงินจึงพาเคียวโกะมาดูแลต่อที่ห้องเช่าของตนเองเมื่อฟื้นขึ้นมาเคียวโกะไม่มีเงินและไม่กล้ากลับสถานทูตเพราะเธอกลัวจะถูกส่งตัวกลับญี่ปุ่นเนื่องจากเธอแอบหนีครอบครัวมาเมืองไทยโดยมีภารกิจเพื่อตามหาพ่อที่หายไประหว่างมาเที่ยวเมืองไทยซึ่งพ่อของเคียวโกะก็คือโยชิซึ่งหลังจากกลับไปที่ญี่ปุ่นก็ได้แต่งงานใหม่และไม่นานนักโยชิได้กลับมาตามหาลูกชายก็คือคินอีกครั้งแต่หาไม่เจอแล้วไม่นานนักโยชิก็หายสาบสูญไปโดยเมื่อเคียวโกะเติบโตขึ้นมาจึงจำหน้าพ่อไม่ค่อยได้เพราะเธอเห็นแต่ในรูปถ่ายเท่านั้นเคียวโกะจึงขอให้การช่วยพาเธอไปหาเพื่อนคนไทยที่ชื่อเพียงมาศแต่เมื่อไปถึงก็พบว่าเพียงมาศกำลังจะพาทาเคชิออกเดินทางไปหมู่บ้านเสอป่าเคียวโกะและการจึงขอติดตามไปด้วยโดยทาเคชิไม่รู้ว่าผู้ชายที่กำลังตามหาก็คือไกด์หนุ่มที่ชื่อการนั่นเองการชอบฝันประหลาดมาตั้งแต่เด็กโดยมักฝันว่ากำลังดำน้ำกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่เสมอขณะที่เคียวโกะก็ชอบเล่าถึงพ่อเธอว่าชอบฝึกเธอให้ดำน้ำเช่นกันและเมื่อหลายปีก่อนพ่อได้มาเมืองไทยเพื่อตามหาอะไรบางอย่างจากนั้นก็หายตัวไปแต่แม่ของเคียวโกะเข้าใจผิดคิดว่าโดนทิ้งจึงไม่อยากให้เคียวโกะมาเมืองไทยเพื่อตามหาพ่อความสัมพันธ์ระหว่างการและเคียวโกะเริ่มพัฒนาทั้งคู่สนิทสนมกันขณะที่เพียงมาศก็แอบหลงรักการเข้าอย่างจังแต่เป็นการแอบรักเขาข้างเดียวที่ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกเพราะเพียงมาศคิดว่าเคียวโกะและการรักกันเพียงมาศจึงไม่กล้าทำร้ายจิตใจเพื่อนระหว่างที่การพาทาเคชิเพียงมาศและเคียวโกะเดินทางได้พบกับชัยชนะโอลิเวียและไรอัน
ทำให้ทุกคนถูกตามไล่ล่าคินจึงตัดสินใจที่จะหนีไปคนเดียวเพราะไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนทาเคชิเริ่มสงสัยว่าการเป็นใครทำไมต้องโดนไล่ล่าคินหนีกลับไปที่หมู่บ้านเสือป่าขณะที่ชัยชนะโอลิเวียและไรอันสืบหาหมู่บ้านเสือป่าแล้วส่งคนเข้าไปติดต่อกับพ่อกับแม่ของคินแบบลับๆแล้ววันหนึ่งพ่อกับแม่ของคินก็แอบพาคินหลบออกจากหมู่บ้านจอป่ามีลางสังหรณ์จึงให้ตาเพออกไปตามกลับมาแต่แล้วลีซูและซอซอก็พาคินหนีและเข้าไปหาชัยชนะโอลิเวียและไรอันลีซูและซอซอขายคินเพื่อแลกกับเงินจำนวนมากคินตกใจและสะเทือนใจที่โดนพ่อกับแม่ขายชนะชัยโอลิเวียและไรอันพยายามค้นหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับดร.ฮิวโก้เพราะผลจากการชันสูตรดร.ฮิวโก้ตายเพราะหัวใจล้มเหลวไม่ได้โดนคินฆ่าตายนอกจากนี้สัญลักษณ์ภาษามือที่ดร.ฮิวโก้ทำก่อนตายนั้นมันหมายถึงทองทุกคนต้องการให้คินเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพื่อค้นหาความจริงเพราะบางทีคินอาจจะเกี่ยวพันอะไรกับทองที่พวกเขากำลังค้นหาระหว่างนี้ไรอันก็แอบฝังสัญญาณ GPS ไว้ในตัวคินโดยไม่รู้ตัวคินถูกสอบสวนและถูกซ้อมอย่างหนักแต่ก็ไม่ได้ความอะไรและเมื่อได้โอกาสคินก็แอบหนีออกไปแต่ระหว่างทางที่หนีคินพบว่าลีซูและซอซอพ่อกับแม่ของเขาถูกชนะชัยฆ่าตายคินตกใจจะเข้าไปช่วยแต่ตาเพและจอปาเข้ามาจับตัวแล้วเป่ายาสลบจากนั้นก็เอาตัวคินกลับไปที่หมู่บ้านคินฟื้นขึ้นมาด้วยความงุนงงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาจนกระทั่งตาเพบอกความจริงให้คินรู้ว่าลีซูและซอซอไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของคินทั้งคู่เพียงแต่เก็บคินมาเลี้ยงเพื่อทำให้คินเป็นคนเสือป่าชีวิตของคินเป็นของชาวเสือป่าต้องตอบแทนชาวเสือป่าด้วยการเป็นนักบวชของจอป่าคินถูกเกลี้ยกล่อมต่างๆนานาจนตัดสินใจที่จะฝึกเป็นนักบวชของจอป่าจอป่าจะมีนักบวชที่คอยรับใช้ใกล้ชิด 4-5 คนโดยนักบวชทุกคนจะถือพรหมจรรย์และฝึกเป็นนักฆ่าแต่ใช้ชุดนักบวชเพื่อพรางตัวหลังจากนั้นคินก็ถูกจอป่าใช้มนต์ดำและป้ายยาทำให้เคลิบเคลิ้มตกเป็นทาสอยู่ในคำสั่งของจอป่าตลอดเวลาชนะชัยโอลิเวียและไรอันตามไล่ล่าเพื่อเอาตัวคินกลับคืนแต่ตาเพและจอป่าต่อสู้และพาคินหนีเข้าป่าลึกเรื่องที่เกิดขึ้นตกอยู่ในสายตาของเพียงมาศทาเคชิและเคียวโกะเพียงมาศและเคียวโกะรู้สึกสงสารคินที่กำลังตกอยู่ในวงล้อมของกลุ่มคนที่ต้องการผลประโยชน์คือพวกชัยชนะกับฝรั่งออสเตรเลียและพวกชาวเสือป่าคือตาเพและจอป่าโดยเพียงมาศและเคียวโกะหารู้ไม่ว่าทาเคชิเองก็คืออีกพวกที่ต้องการตัวคินเช่นกันขณะที่คินกำลังหนีไปกับตาเพและจอป่าและถูกตามไล่ล่าทำให้คินถูกยิงบาดเจ็บพลัดหลงกับตาเพและจอป่าทาเคชิเข้ามาช่วยเอาไว้เพียงมาศและเคียวโกะคอยช่วยดูแลรักษาคินทาเคชิแซงทำดีกับคินเพื่อให้ตายใจคินรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณทาเคชิมากเพียงมาศแอบได้ยินทาเคชิและลูกน้องคุยกันจึงรู้ความจริงว่าทาเคชิกับพวกเป็นพวกยากุซ่าที่มาตามล่าหาทองก็รู้สึกตกใจที่เธอหลงมาทำงานกับกลุ่มคนชั่วเพียงมาศพยายามจะบอกเคียวโกะให้รู้แต่เคียวโกะนับถือทาเคชิมากและไม่มีทีท่าจะเชื่อเรื่องนี้แม้แต่คินเองก็นับถือทาเคชิมากเช่นกันเพียงมาศจึงได้แต่เก็บความลับเงียบเอาไว้คนเดียวไม่กล้าบอกใครเธอตัดสินใจที่จะเฝ้าติดตามและดูแลคินให้รอดพ้นเงื้อมือทาเคชิคนเดียวทาเคชิพบว่าแผ่นหลังของคินมีบางอย่างผิดปกติบางทีอาจเป็นแผนที่ซ่อนทองแต่ไม่รู้วิธีที่จะทำให้แผนที่ปรากฏจึงวางแผนที่จะฆ่าคินแล้วเลาะเอาแผ่นหลังออกมาทดสอบทางเคมีเพื่อหาแผนที่แต่ยังไม่สบโอกาสคินรู้สึกว้าเหวอยากรู้ว่าพ่อแม่ของเขาที่แท้จริงเป็นใครเช่นเดียวกับเพียงมาศซึ่งเป็นเด็กยากจนและไม่มีพ่อแม่เช่นกัน
เพียงมาดเห็นใจและเข้าใจความรู้สึกของคินแต่ไม่อาจใกล้ชิดคินได้เนื่องจากคินและเคียวโกะสนิทสนมกันอยู่คิน เคียวโกะและเพียงมาดเจอกับตาผีบ้าหรือตาแก่บ้าคนหนึ่งเคียวโกะจำได้ว่าตาผีบ้าก็คือโยชิพ่อของเธอแต่โยชิจำอะไรไม่ได้นอกจากแสดงความหวาดกลัวทาเคชิอย่างหนักระหว่างกลับมาตามหาคินที่เมืองไทยอีกครั้งโยชิพบกับทาเคชิซึ่งเป็นแก๊งยากุซ่าทาเคชิพยายามบีบคั้นให้โยชิบอกความลับเรื่องทองจนทำให้โยชิเป็นบ้าโยชิจึงหวาดกลัวทาเคชิมากช่วงนั้นเองที่ชนะชัยโอลิเวียไรอันตามมาเจอตาผีบ้าโยชิจึงพาทุกคนไปซ่อนตัวให้พ้นจากการตามล่าแล้วพาทุกคนไปที่หมู่บ้านผีซึ่งเป็นสถานที่ลึกลับรวมคนไร้บ้านคนไม่มีที่อยู่โดยมีเด็กหนุ่มที่ชื่อไม้เป็นหัวหน้าไม้และคนในหมู่บ้านผีหากินโดยทำตัวเป็นขอทานเร่ร่อนไปตามงานวัดและที่ท่องเที่ยวต่างๆแต่แท้จริงแล้วไม้และคนในหมู่บ้านเป็นชาวบ้านที่รวมตัวช่วยกันสืบและขัดขวางพวกภัยสังคมต่างๆที่อยู่ตามชายแดนไม้และคนในหมู่บ้านผีรู้ความลับว่าแท้จริงชนะชัยอยู่เบื้องหลังขบวนการค้าอาวุธไม้และพวกจึงคอยดักปล้นแย่งชิงอาวุธมาเก็บไว้ทำให้ชนะชัยโกรธและหาทางกำจัดคนในหมู่บ้านผีระหว่างอยู่ในหมู่บ้านผีทาเคชิพยายามหาทางอยู่กับคินโดยลำพังเพื่อลอบฆ่าแล้วนำแผ่นหลังของคินมาทดสอบทางเคมีแต่เพียงมาดรู้แก้วจึงเข้ามาขัดจังหวะอยู่บ่อยๆทาเคชิหงุดหงิดจึงยุให้เคียวโกะทะเลาะกับเพียงมาดคินอยากกลับไปที่หมู่บ้านเสอปาเพื่อกลับไปเป็นนักบวชของจอป่าแต่เพียงมาดห้ามไว้พยายามอธิบายให้คินเข้าใจว่าชาวเสอปาไม่ได้จริงใจกับคินพวกเขาต้องการทองจึงมอมยาทำให้คินหลงไหลแต่คินไม่เชื่อคินจึงนำทางทาเคชิเคียวโกะเพียงมาดไม้ตาผีบ้าโยชิและคนในแก๊งขอทานไปยังหมู่บ้านเสอปาเมื่อไปถึงหมู่บ้านเสอปาตาเพและจอป่ากำลังจัดพิธีบูชาจันทร์และนำหญิงพรหมจรรย์ในหมู่บ้านมาลอยแพบูชางูเทวาเมื่อเคียวโกะและเพียงมาดรู้เรื่องก็ไม่พอใจเพราะคิดว่าเป็นเรื่องโหดร้ายทารุณและเมื่อพิธีเริ่มขณะที่หญิงพรหมจรรย์กำลังถูกลอยแพและเกิดปรากฏการณ์วังน้ำวนอยู่นั้นเพียงมาดและเคียวโกะตัดสินใจเข้าไปช่วยหญิงพรหมจรรย์เอาไว้ทำให้พิธีหยุดชะงักจอป่าสั่งให้ทุกคนจับเคียวโกะและเพียงมาดเข้าพิธีและนำไปผูกไว้กับแพแทนคินไม่ยอมและเข้าไปช่วยเหลือและเมื่อคินขึ้นมาจากน้ำก็มีบางอย่างปรากฏขึ้นลางๆที่กลางหลังแล้วสักครู่แผนที่ก็หายไปซึ่งทุกคนแน่ใจว่านั่นก็คือแผนที่ซ่อนทองมาสกินั่นเองขณะนั้นเองที่ชนะชัยไรอันและโอลิเวียปรากฏตัวขึ้นและยิงถล่มหมู่บ้านทาเคชิเคียวโกะและเพียงมาดคินจอป่าและเหล่านักบวชและทุกคนหนีลงเรือไปปล่อยให้ตาเพและคนที่เหลือรับมือพวกบุกรุกเมื่อหนีมาได้ทาเคชิบังคับให้คินลงน้ำอีกครั้งเพื่อดูแผนที่แต่ไม่สำเร็จทาเคชิและพวกจึงแสดงความร้ายกาจออกมาโดยจะฆ่าคินแล้วเลาะเอาแผ่นหลังมาย้อมน้ำยาเคมีพวกนักบวชของจอป่ามาขวางและต่อสู้กับทาเคชิและพวกเพียงมาดและเคียวโกะรีบพาคินหนีลงเรือทาเคชิฆ่าจอป่าและทุกคนแล้วรีบขับเรือตามไปเพียงมาดตกลงไปในน้ำคินกระโดดลงไปช่วยทาเคชิมองเห็นแผนที่บนแผ่นหลังคินจึงกระโดดน้ำลงตามไปคินรู้ว่ามีภัยจึงพาเพียงมาดดำน้ำหนีเมื่ออยู่ใต้น้ำแผนที่บนหลังของคินก็ปรากฏขึ้นชัดเจนเพียงมาดรีบบอกทางให้คินว่ายไปตามแผนที่ทาเคชิว่ายน้ำตามไปโดยไม่มีใครรู้ขณะที่บนฟ้าไรอันและโอลิเวียใช้สัญญาณ GPS ซึ่งแอบฝังไว้ในตัวคินสะกดรอยแล้วใช้ฮอบินตามมาไม้และพวกขอทานเห็นฮอก็ช่วยกันระดมยิงจนฮอไฟไหม้และกำลังจะตก
ไรอันและโอลิเวียกระโดดจากหอพร้อมอุปกรณ์ดำน้ำดำดิ่งลงไปสู่ใต้ท้องน้ำขณะที่หอระเบิดสนั่นกลางท้องฟ้าเมื่อดำน้ำไปตามแผนที่เรื่อยๆทุกคนก็ไปโผล่ที่ถ้ำงูเทวาซึ่งเต็มไปด้วยทองทาเคชิแอบตามมาและจะฆ่าคินกับเพียงมาศทำให้ทั้งคู่หนีหลบไปซ่อนตัวในถ้ำขณะที่ทาเคชิตื่นเต้นกับทองคำมากมายเมื่อชนะชัยไรอันโอลิเวียมาถึงถ้ำก็รู้สึกตื่นเต้นไม่แพ้กันและด้วยความโลภทำให้ทุกคนแสดงท่าแท้ต่างฆ่ากันและกันทั้งฆ่าฝ่ายตรงข้ามทั้งฆ่าหักหลังกันเองแต่แล้วงูเทวาซึ่งปกปักรักษาถ้ำแห่งนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วถล่มถ้ำพังทลายคินและเพียงมาศพยายามหนีจากถ้ำแต่หาทางออกไม่ได้และแล้วตาผีบ้าโยชิและเคียวโกะก็ปรากฏตัวช่วยกันพาคินและเพียงมาศหนีออกมาได้ก่อนที่ถ้ำจะถล่มทุกคนดำน้ำหนีไปอีกครั้งตาผีบ้าจับมือคินเหมือนกับที่พ่อเคยจับมือเขาตอนเด็กๆขณะที่ความทรงจำของโยชิค่อยๆกลับคืนมาเช่นเดียวกับคินความฝันประหลาดของคินก็กลับมาอีกเช่นกันคินเริ่มประติดประต่อความฝันก็รู้ว่านี่คือความทรงจำในวัยเด็กและผู้ชายที่ว่ายน้ำกับคินในฝันก็คือพ่อที่ชื่อโยชินอกจากนี้พ่อยังได้สักหลังคินไว้ด้วยหมึกพิเศษซึ่งเป็นแผนที่ทองนั่นเองโยชิและเคียวโกะพาคินเพียงมาศว่ายน้ำมาโผล่ที่ใกล้ๆเรือของไม้และแก๊งขอทานคินดีใจเพราะในที่สุดเขาก็พบพ่อที่แท้จริงและเคียวโกะนั่นก็คือน้องสาวต่างมารดาของเขาโยชิเล่าว่าเขาคือลูกชายของมาซากิและเหมยลี่ซึ่งเป็นคนกำความลับเรื่องขุมทองเอาไว้และได้สักแผนที่เอาไว้บนหลังของคินด้วยหมึกพิเศษซึ่งชนเผ่าของเหมยลี่ได้ให้สูตรไว้ต่อมาคินถูกลักพาตัวหายไปแม่ของโยชิก็โดนฆ่าตายโยชิจึงเดินทางไปหาพ่อคือมาซากิที่ญี่ปุ่นและแต่งงานใหม่กับผู้หญิงญี่ปุ่นมีลูกสาวชื่อเคียวโกะเมื่อสร้างฐานะได้โยชิก็กลับมาเมืองไทยอีกครั้งเพื่อตามหาคินแต่โยชิโดนเพื่อนที่ชื่อทาเคชิหักหลังเพราะต้องการทองจึงทำให้โยชิกลายเป็นบ้าไปทุกคนสัญญาว่าจะปล่อยให้ทองจมอยู่ใต้ผืนน้ำอันกว้างใหญ่และกลายเป็นตำนานที่จะไม่มีใครค้นพบอีกต่อไปเรื่องย่อละครทอง10สิงหาคมพุทธศักราช 2488 ภายหลังสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามส่งผลให้ทหารญี่ปุ่นในทุกภูมิภาคยุติการรบและรีบเคลื่อนย้ายกำลังพลกลับประเทศในสภาพผู้แพ้สงครามนายทหารหลายคนรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นและได้ทำการฮาราคิริตัวเองตายเป็นจำนวนมากทรัพย์สินนานับประการที่ญี่ปุ่นยึดมาได้ต้องถูกส่งคืนให้เจ้าของเดิมยกเว้นแต่ทองคำแท้บริสุทธิ์จำนวนมากจากเมืองทองชายแดนไทยพม่าในเขตหมู่บ้านชาวป่าซึ่งญี่ปุ่นถลุงเก็บเอาไว้ได้จำนวนมหาศาลและให้ร้อยเอกมาซากิเป็นหัวหน้าหน่วยคอยดูแลรักษาเพื่อลำเลียงกลับญี่ปุ่นสถานการณ์ไม่ปลอดภัยทางหน่วยเหนือสั่งให้ร้อยเอกมาซากินำทองทั้งหมดไปซ่อนเอาไว้ในที่ปลอดภัยมาซากิขอความช่วยเหลือจากเมียชาวป่าชื่อเหมยลี่ลำเลียงทองไปหาที่ซ่อนในถ้ำนาคาซึ่งต้องดำน้ำไปแล้วจึงจะไปโผล่ที่ถ้ำแต่เรื่องนี้เล็ดลอดไปถึงหูของโทมัสนักโทษชาวออสเตรเลียซึ่งเจ็บแค้นพวกญี่ปุ่นเป็นทุนอยู่แล้วเขาจึงรวบรวมพรรคพวกวางแผนเข้าข่าวลือเรื่องที่ซ่อนทองอีกครั้งชัยชนะจึงติดต่อกับคณะนักธรณีวิทยาจากออสเตรเลียให้มาช่วยงานค้นหาทองซึ่งประกอบไปด้วยดร.ฮิวโกโอลิเวียและไรอันฮิวโกโอลิเวียมีความเชื่อเรื่องทองญี่ปุ่นที่ถูกซ่อนเพราะมีศักดิ์เป็นเหลนของโทมัสและได้ยินเรื่องทองที่ชัยชนะและคณะของฮิวโกยกขบวนลงไปที่กาญจนบุรีเพื่อค้นหาทองตามแผนที่ซึ่งระบุว่าทองได้ซ่อนอยู่ใต้น้ำของเขื่อนใหญ่ชนะชัยว่าจ้างชาวเสือป่าหลายคนให้มาเป็นลูกหาบ
หนึ่งในนั้นเป็นไกด์ชื่อคินเด็กหนุ่มลักษณะดีรูปร่างสูงใหญ่แตกต่างจากชาวเซิร์ฟป่าคนอื่นๆดร.ฮิวโก้ซึ่งเป็นเกย์รู้สึกสนใจในตัวคินและพยายามจะลวนลามแต่คินไม่ยอมทำให้มีเรื่องบาดหมางกันเมื่ออยู่ใต้น้ำขณะที่คินกำลังดำน้ำอยู่ด้านหน้าของดร.ฮิวโก้มีบางอย่างปรากฏขึ้นที่หลังของคินทำให้ดร.ฮิวโก้ตื่นเต้นและพยายามจะจับตัวคินเอาไว้แต่สื่อสารกันไม่เข้าใจทำให้คินดิ้นหนีทันใดนั้นที่ใต้น้ำก็ปรากฏมีสัตว์ลึกลับงูเทวาโผล่ออกมาทำให้ดร.ฮิวโก้ตกใจอุปกรณ์ดำน้ำของปล้นทองขณะที่ร้อยเอกมาซากิกำลังลงเรือหาที่ซ่อนทองอยู่กลางแม่น้ำมาซากิตัดสินใจให้เหมยลี่พาโยชิลูกชายวัย8 ขวบหลบหนีไปก่อนแล้วจากนั้นก็ระเบิดเรือทิ้งแล้วหนีหายไปกลางแม่น้ำทำให้แผนของโทมัสกับพวกล้มเหลวทองถูกซ่อนไว้ในสถานที่ลึกลับซึ่งไม่มีใครพบเจอมาซากิพยายามตามหาเหมยลี่และโยชิแต่ไม่เจอที่สุดมาซากิก็ตัดสินใจกลับญี่ปุ่นไปเหมยลี่พาโยชิหลบหนีไปอยู่กลางป่าจนกระทั่งโยชิเติบโตเป็นหนุ่มแต่งงานกับผู้หญิงไทยมีลูกชื่อคินซึ่งแปลว่าทองและโยชิได้สักแผนที่ซ่อนทองด้วยหมึกพิเศษเอาไว้ที่หลังของคินแต่แล้วเมียของโยชิก็ถูกฆ่าตายคินถูกขโมยตัวหายไปโยชิเสียใจมากจึงเดินทางไปหาพ่อที่ญี่ปุ่นและแต่งงานกับผู้หญิงญี่ปุ่นมีลูกชื่อเคียวโกะเรื่องราวของทองก็ค่อยๆเลื่อนหายไปทิ้งเหลือไว้เพียงตำนานและคำเล่าลือพุทธศักราช 2557 หรือ 69 ปีต่อมาชนะชัยมหาเศรษฐีใหญ่คนหนึ่งที่หมกมุ่นกับการตามล่าหาสมบัติจากสมัยสงครามโลกครั้งที่2ได้ยินบังคับให้รับงานที่ทุกคนพากันปฏิเสธเพราะว่าต้องบุกป่าฝ่าดงลำบากลำบนเพียงมาศจึงจำใจต้องรับงานทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานช่วยทาเคชิค้นหาคินและหมู่บ้านเสือป่าคินกลับมาหาพ่อและแม่และอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเสือป่าซึ่งมีตาเพเป็นหัวหน้าหมู่บ้านและมีจ้อป่าหมอผีเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในคืนพิธีบูชาจันทร์คนในหมู่บ้านจะต้องหาหญิงพรหมจรรย์มาเพื่อทำพิธีบูชางูเทวางูยักษ์รูปร่างประหลาดโดยนำมาลอยแพจากนั้นไม่นานบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปจากค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวงกลับกลายเป็นแดนพิศวงท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวกลับเต็มไปด้วยพายุคะนองสายฟ้าฟาดสะท้านสะเทือนท้องน้ำที่เคยสงบกลับกลายเป็นวังน้ำวนลากแพของหญิงพรหมจรรย์ให้หายไปร่างของจอป่าสั่นสะเทิมด้วยวิญญาณนาคาเข้าประทับบอกคำทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีนั้นจอป่าหมอผีได้เข้าทรงและชี้มาทางคินและบอกว่าคินจะนำความเดือดร้อนมายังหมู่บ้านตาเพจึงมาหาพ่อและแม่ของคินและขอให้คินรีบออกดร.ฮิวโก้หลุดออกจากตัวด็อกเตอร์ช็อกตายและชี้มือมาทางคินโดยทำสัญลักษณ์มือบางอย่างทำให้ทุกคนเข้าใจว่าคินเป็นคนฆ่าดร.ฮิวโก้ดร.ฮิวโก้พบว่าคินคือทายาทรุ่นหลานของมาซากิที่กำความลับเรื่องแผนที่ซ่อนทองเอาไว้บนแผ่นหลังโดยแผนที่บนแผ่นหลังของคินจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อคินอยู่ใต้น้ำลึกเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครรู้แม้แต่ตัวคินเองก็ตามคินรีบขึ้นจากน้ำแล้วรีบหนีไปขณะที่โอลิเวียไรอันและชัยชนะพยายามตามไล่ล่าจับตัวคินหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าไกด์หนุ่มฆ่านักท่องเที่ยวสถานการณ์ทำให้คินต้องหนีเข้าป่ากลับไปที่หมู่บ้านเสือป่าหมู่บ้านกลางป่าดงดิบซึ่งอยู่นอกเขตปกครองของไทยน่าแปลกที่ข่าวของคินกับดร.ฮิวโก้ซึ่งในเมืองไทยแทบไม่มีใครสนใจกลับเป็นที่ตื่นเต้นอย่างมากของนักข่าวญี่ปุ่นวัยกลางคนที่ชื่อทาเคชิซึ่งพยายามติดต่อกับสำนักข่าวไทยเพื่อค้นหาที่อยู่ของคินไกด์หนุ่มชาวป่าเพื่อถ่ายทำสารคดีและบก.ก็ได้มอบงานนี้ให้เพียงมาศนักข่าวสาวที่ครอบครัวยากจน
เพียงมาดถู